ซุ้มแบบประตูไม้เก่านะครับพี่ท็อปใช่ครับอันนี้คือเป็นดีไซน์ของทางเจ้าของบ้านเลยนะครับครับคือเริ่มแรกเนี่ยทางเราก็เหมือนเปิดโล่งแหละแต่พอทำสระว่ายน้ำมันก็เหมือนกับเขินนิดนึง เขาก็เลยทำเหมือนแบบว่าทำเป็นต้นไม้มาบังนะครับก็เลยทำเป็นทางเข้าเพิ่มเติมจากที่จอดรถเพียงแต่ว่าทางโอนเนอร์เขาก็เหมือนไปหาประตูไม้เก่ามาให้เราดีไซน์เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้มันฟิตกับตัวบ้านเลยฮะบ้านหลังนี้นี่คือเป็นบ้านเก่าอายุแบบเกือบ20 ปีใช่ไหมพี่ที่ผ่านการรีโนเวทแต่ตอนแรกที่ผมเห็นนี่ก็รู้สึกว่ามันดูเหมือนเป็นบ้านใหม่หมดเลยนะฮะใช่แล้วก็จริงๆคือแบบเก่าเนี่ยจะเป็นออกแนว contemporary คือเป็นร่วมสมัยแบบเก่าๆนิดนึงสัก20 ปีที่แล้วที่ฮิตกันนะครับแล้วทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงอยากจะรีโนเวทบ้านนะครับพี่มันมีเรื่องของสมาชิกที่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าฮะหรือว่าต้องการฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมครับจริงๆเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของเดิมของที่ดินตรงซีกเนี่ยข้างเดียวพื้นที่ประมาณใช่ครับประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยฮะตรงติดกับบ้านเก่าพื้นที่ประมาณ100 ตารางวาแล้วก็มีบ้านที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างประมาณสัก300 ตารางเมตรฮะอยู่กันประมาณ5 คนก็คือมีพ่อแม่2 คนแล้วก็ลูก3 คนทีนี้แต่ว่าในละแวกเนี่ยคือญาติก็อยู่แถวนี้กันหมดแหละตอนที่ทางเจ้าของบ้านเรียกผมเข้ามาคุยอ่ะคือเหมือนกับว่าทางลูกๆทั้ง3 คนอ่ะก็เริ่มโตแล้วอีกหน่อยน่าจะมีครอบครัวของตัวเองแต่จริงๆครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากเลยก็รู้สึกว่ายังอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันก็เลยจะทำส่วนต่อเติมขึ้นมาแต่เขาก็เห็นว่าถ้าเกิดทำต่อเติมแล้วเนี่ยก็รีโนเวทด้วยเลยแล้วกันเพราะว่าตัวบ้านมันก็มีอายุค่อนข้างเยอะละเหมือนกันทีนี้ต้องเป็นบ้านที่สำหรับครอบครัวขยายนะพี่แล้วก็สมาชิกในบ้านก็คือ5 คนแล้วก็บวกเพิ่มในอนาคตด้วยตอนที่มาพร้อมกับแบบร่างครั้งแรกเนี่ยกลับมายังไงพี่เพื่อจะตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับเจ้าของเขาได้ครับครับผมมันก็อย่างที่ผมบอกแกไปครับว่าครอบครัวเนี่ยมีความสนิทสนมกันค่อนข้างมากมันก็เลยมีการวางผังที่เป็นแบบการขยายตัวเหมือนเรือนหมู่มันมีการเชื่อมกันของฟังก์ชันของที่ว่างให้มันเหมือนความสนิทสนมปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะคือเป็นเมนคอนเซปต์ของการทำบ้านหลังนี้เลยให้มันมีทั้งความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็มีพื้นที่ที่มันสามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ได้ด้วยฮะครับและสุดท้ายผังที่ออกมามันเป็นยังไงครับพี่ก็คือจะมี1 หลังที่เป็นบ้านเดิมใช่ไหมครับใช่ครับแล้วหลังใหม่พี่จัดการยังไงครับคือจริงๆเริ่มแรกเนี่ยเราเขียนโปรแกรมของตัวบ้านขึ้นมาว่าต้องการพื้นที่เท่าไหร่เราก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะมีพื้นที่ประมาณ300 ตารางเมตรซึ่งโดยคอนเซปต์ของทางเจ้าของบ้านเนี่ยคือจะเป็นบ้านของทางคุณพ่อคุณแม่อยู่เองแล้วก็คุณตาคุณยายที่อยู่ละแวกนี้แหละครับว่าอีกหน่อยเขาอาจจะมาอยู่ด้วยฮะทีนี้ตัวบ้านหลังใหม่เนี่ยตอนแรกที่เขียนโปรแกรมไปเนี่ยคือมันจะพื้นที่ประมาณ400 ตารางเมตรครับฮะแล้วมันก็ค่อยๆขยายขึ้นนะครับจนปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่รวมสระว่ายน้ำด้วยมันจะประมาณสัก1,100 ตารางเมตรแต่จริงๆไม่ใช่ควบคุมงบประมาณไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือพอคุยในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานแล้วเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มโดยเป็น requirement หรือเป็นความต้องการของทางเจ้าของเองทีนี้พอมองไปถึงตัวบ้านใหม่เนี่ยตอนแรกเราก็วางโปรแกรมว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะแบบอยากมีบ้านเป็นส่วนตัวของตัวเองด้วยพื้นที่เนี่ยมันต้องวางขึ้นมาเป็น3 ชั้นแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า3 ชั้นนั้นตอนแรกผมให้เป็นลูก3 คนอยู่คนละชั้นเลยพอเราตีโจทย์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นละคือมันเหมือนตัวงานบ้านที่เราทำขึ้นมามันจะไปฟอร์สหรือแบบไปบังคับการใช้ชีวิตของเขาหรือเปล่าเขาสนิทสนมกันอยู่ดีๆแล้วเราก็ไปทำให้เขามีความเป็นส่วนตัวเยอะๆซึ่งจริงๆเราอาจจะคิดไปเองพอรอบที่2ที่มาเสนอเนี่ยผมก็เลยพยายามทำให้มันเป็นเหมือนยูนิตของแต่ละคนที่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เลยออกมาในรูปแบบของดูเพล็กซ์ยูนิตของลูกๆครับครับแต่ว่าแนวคิดนี้ก็น่าสนใจนะพี่เพราะว่าถ้าผมคิดเบื้องต้นไอแบบที่เป็นอยู่คนละชั้นเนี่ยเคยเห็นหรืออยู่ในบ้านหลังเดียวใหญ่ๆเลยแล้วแยกคนละห้องเคยเห็นแต่พอเป็นยูนิตดูเพล็กซ์ที่แยกกันแต่มันก็อยู่ติดกันอย่างเงี้ยอย่างที่เราพอจะมองเห็นคร่าวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่แล้วก็อย่างส่วนด้านล่างของเดิมก็คือเป็นที่จอดรถนะพี่ส่วนของบ้านใหม่ที่สร้างสำหรับลูก3 คนก็คืออยู่บริเวณตรงนี้ใช่ครับส่วนฝั่งนี้ก็คือยังเป็นบ้านเดิมที่รีโนเวทของคุณพ่อคุณแม่ใช่ครับแล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้ใช่
พูดถึงเรื่องของ exterior หรือว่างานออกแบบภายนอกบ้างนะครับพี่ก็ดูแล้วเราได้สัมผัสถึงกลิ่นอายของความเป็นแบบ modern tropical ครับผมเห็นเรื่องของจั่วเรื่องของชายคาทำไมถึงมาด้วยบ้านในแบบสไตล์แบบนี้ครับจริงๆเริ่มต้นเนี่ยทางผมอาจจะออกตัวว่าทำโมเดิร์นมาเยอะกว่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าตอนที่ทำบ้านหลังเนี่ยเราคุยกับเจ้าของเนี่ยเจ้าของเขามีแนวความคิดที่เหมือนกับการใช้ชีวิตครับปัจจุบันของเขาเนี่ยตอนกลางวันโดยปกติเขาจะไม่ค่อยเปิดแอร์อ๋อฮะเขาจะชอบแบบอากาศธรรมชาติเพราะจริงๆจะเห็นว่าละแวกแถวเนี่ยมันยังเป็นแบบเป็นชุมชนที่แบบยังไม่หนาแน่นมากแล้วก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะเขารู้สึกว่าด้วยสภาวะแวดล้อมแบบเนี้ยเขาสามารถใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องปรับอากาศได้ซึ่งผมก็เห็นด้วยแล้วก็อยากจะไปเหมือนช่วยส่งเสริมการใช้ชีวิตที่ไม่ปรับอากาศของเขาให้มันดีขึ้นซึ่งเราทำพื้นที่ชานบ้านที่เป็นพื้นที่เหมือนเซมิเอาท์ดอร์เนี่ยครับให้มันสามารถกันแดดกันฝนได้คือสามารถใช้ได้ทุกช่วงเวลาครับทีนี้จริงๆแล้วคีย์หลักๆของการที่ออกแบบบ้านแบบ tropical ก็คือเราเข้าใจว่าเราอยู่ในเขตร้อนชื้นใช่ไหมพี่ใช่มีเรื่องของฝนตกเรื่องของแสงแดดเรื่องของลมสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศที่เราต้องคำนึงถึงพี่มีการเอาเรื่องพวกนี้มาใช้ในการออกแบบมากน้อยแค่ไหนก็จริงๆมันก็คือการใช้แบบรูปแบบบ้านเรือนไทยนะครับมาในการออกแบบเพราะว่าจริงๆบ้านเรือนไทยเนี่ยคือมันตอบโจทย์ทุกอย่างของการใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วครับจริงๆตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับคือลมมันเปิดมาอยู่แล้วใช่แล้วตัวบ้านก็เหมือนเป็นตัว L แบบนี้ด้วยนะฮะก็คือสามารถโฟล์ไปได้หลายส่วนจริงๆตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยหน้าต่างน้อยจะเป็นประตูซะเยอะคือเราอยากจะให้เหมือนเปิดเหมือนเป็นใต้ถุนบ้านหรือว่าเปิดออกเป็นเหมือนพื้นที่เซมิเอาท์ดอร์ที่อยู่ภายในแล้วก็ใช้งานได้ตลอดเวลาครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้ฟังแบ็กกราวด์ได้ฟังแนวความคิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ท็อปพาขึ้นไปดูภายในตัวบ้านซึ่งนี้เป็นบ้านเดิมที่รีโนเวทบ้านนะฮะใช่ครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ผมเห็นอยู่ว่ากิจกรรมมันดูมีความเชื่อมโยงกันกับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะครับครับผมโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านเดิมที่ทำการรีโนเวทไปนะครับพี่ท็อปครับอันนี้คือพี่เปลี่ยนอะไรบ้างฮะแล้วก็มีอะไรที่คงไว้บ้างครับเป็นการรีโนเวทที่เปลี่ยนหมดเลยนะครับในบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยครับมีการออกแบบแปลนยังไงบ้างครับพี่คือของเดิมเนี่ยพื้นที่มันจะโดนแบ่งเป็นห้องมันก็จะมีห้องรับแขกหนึ่งห้องตรงแถวๆนี้ครับตามแนวเสาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่อันนี้จะเป็นเสาเดิมเลยคือโครงสร้างเราแทบจะไม่เปลี่ยนเลยฮะแล้วก็จะมีตรงนี้1ห้องเป็นห้องรับแขกแล้วก็ส่วนที่เรานั่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องทานข้าวแต่ว่าก็จะเป็นเหมือนห้องที่คนในครอบครัวมาอยู่ด้วยกันตลอดส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็มีครัวซึ่งจะเล็กกว่านี้อยู่ด้านหลังไปเลยฮะอันนี้อย่างตรงที่เรานั่งอยู่นี่ก็คือพี่ก็เปลี่ยนให้มันเป็น livingกินข้าวแล้วก็มีออกกำลังกายด้วยใช่มันเป็น open plan เชื่อมกันหมดเลยนะใช่ก็คือมันมาจากตัวแนวความคิดที่ว่าเราอยากให้ทุกคนน่ะอยู่ด้วยกันได้อย่างดีแต่ละคนเนี่ยก็คือมีกิจกรรมต่างกันเพราะว่าเป็นคนแต่ละต่างเจนกันบางคนก็ชอบออกกำลังกายบางคนก็ชอบนั่งดูโทรทัศน์หรือแม้แต่แบบตอนที่แม่ทำอาหารคุณพ่อนั่งทำงานเนี่ยผมอยากให้เหมือนกับทุกคนไม่จำเป็นต้องมานั่งรวมทำกิจกรรมเดียวกันคือมีกิจกรรมของตัวเองแต่ว่ายังรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันได้อยู่ในห้องเดียวกันได้ครับก็คืออย่างส่วนครัวอะไรก็คือถัดออกไปตรงนี้นี่แหละแต่มันก็เป็นบานเลื่อนกระจกที่มองเห็นกันหมดเลยนะครับใช่แล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นบานเฟียมที่พอเปิดออกหมดปุ๊บก็ไปเชื่อมโยงกับส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วก็มีมุมนั่งเล่นข้างสระว่ายน้ำด้วยอย่างที่พี่ท็อปบอกก็คือตรงนี้จริงๆถ้ามองเป็นภาพกว้างก็คือเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทุกคนใช่ครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้ได้หมดเลยใช่จริงๆตรงนี้ที่แก๊ปบอกถูกต้องเลยครับคือมันเป็นจุดขายที่ผมบอกว่าขอเปลี่ยนหน้าต่างทั้งหมดเพื่อเป็นบานเฟียมเพราะว่าเราต้องการความเชื่อมโยงของตัวสระว่ายน้ำกับภายในคืออีกหน่อยสมมติถ้ามีลูกหลานอะไรเงี้ยครับหรือแม้แต่คุณตาคุณยายมาออกกำลังกายแบบเดินในน้ำอะไรเงี้ยมันก็คือสามารถนั่งอยู่ในห้องเนี่ยแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับหลานๆได้อะไรเงี้ยครับเห็นมีบันไดตรงนั้นที่ขึ้นไปด้านบน
ในส่วนของชั้น1เนี่ยมันมีห้องอะไรอีกไหมฮะก็จะมีห้องที่เป็นห้องคุณตาคุณยายอยู่ด้านหลังฝั่งนี้ฮะหลังนี้นะครับแต่ตอนนี้ใช้เป็นเหมือนห้องเหมือนเป็นห้องพักของแขกที่บ้านมากกว่าจริงๆเดิมทีเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นบันไดหลักของบ้านแต่ทางผมขอย้ายเนื่องจากตอนที่วาง Open Plan ตัวเนี้ยครับถ้าวางบันไดตรงเนี้ยมันก็จะเกิดทางเดินที่เหมือนแบ่งแยกนิดนึงครับจริงๆมันไม่ได้ติดขัดมากหรอกแต่ว่าในรูปแบบของคุณภาพ Space ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามันย้ายไปมันทำให้ความเชื่อมต่อของฟังก์ชันมันต่อเนื่องมากกว่าครับเพราะไม่งั้นบันไดมันก็อยู่ตรงกลางแล้วก็แบ่งแยกไปหมดเลยนะพี่ใช่ฮะอันนี้คือพอเอาบันไดออกก็คือตรงนี้พี่ได้ครัวได้อะไรเข้ามาใช่ได้ครัวพื้นที่ครัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ตรงที่เราต้องแบ่งเป็นทางเดินเนี่ยมันก็คือเป็นพื้นที่ใช้งานได้หมดเลยครับผมกลายเป็นว่าพื้นที่ชั้น1ของบ้านเดิมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของคุณพ่อคุณแม่บวกพื้นที่ส่วนกลางของสมาชิกทุกคนจริงตอนนี้เข้าใจว่าบวกทุกคนคือมีแขกมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมค่อนข้างเยอะโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็ให้พี่ท็อปพาขึ้นไปดูชั้นบนต่อนะครับครับผมเชิญครับขึ้นมาชั้น2แล้วครับพี่ท็อปครับผมมีประตูด้วยนะครับครับผมเชิญทางนี้ครับเดินผ่านซุ้มประตูมาครับโอ้โหบริเวณตรงนี้มันคือเป็นพื้นที่ที่พี่บอกว่าเป็นเหมือนเป็นชานที่เชื่อมระหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่ใช่ครับเมื่อกี้นั่งคุยกันที่สวนลิฟวิ่งของชั้น1ซึ่งเป็นบ้านเดิมที่รีโนเวทนะครับพี่แต่ว่าพี่ท็อปเนี่ยไม่ได้พาผมขึ้นบันไดภายในบ้านแต่ว่าพาขึ้นบันไดอีกฝั่งหนึ่งเป็นบันไดที่อยู่ในส่วนของที่จอดรถขึ้นมาก็จะเจอกับส่วนของชานที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางก่อนเลยครับผมถามพี่ท็อปก่อนเลยว่าบันได2ฝั่งภายในกับภายนอกเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต่างกันในแง่ของ circulation หรือการสัญจรยังไงบ้างครับจริงๆเราก็เห็นอยู่ว่าเรามีคนหลายเจเนอเรชันอยู่บ้านหลังเนี้ยของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแขกของส่วนตัวแต่ละคนคือผมก็เลยเตรียมบันไดไว้2ตัวเนี่ยเผื่อสำหรับว่าถ้าเกิดในบ้านเนี่ยมีการรับแขกก็ลูกๆหรือว่าคนที่ไม่ได้อยากจะมาพบปะกับแขกของคนอื่นเนี่ยก็สามารถขึ้นบันไดตัวบ้านหลังใหม่ได้เลยหรือแม้แต่สมมติว่ารับแขกตรงพื้นที่ชานเนี่ยคือมันก็ไม่เสียความเป็นส่วนตัวของพื้นที่ของบ้านชั้น2ที่เป็นเหมือนห้องนอนพ่อแม่ครับตัวนี้ก็คือเป็นมาสเตอร์ยูนิตของพ่อแม่แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็นห้องดูเพล็กซ์ที่เราคุยกันว่าของลูกๆเนี่ยก็คือ3ห้องเรียงกันโดยที่ทางเข้าหลักก็คือชั้นบ้านที่เป็นตัวเชื่อมของทางบ้านคุณอยากจะเลือกให้มีปฏิสัมพันธ์กันทั้งครอบครัวหรือคุณสามารถจะเลือกใช้ชีวิตแบบ privacy ในช่วงเวลาหนึ่งได้ครับจริงๆนี้มันก็เป็นเรื่องของงานออกแบบที่พี่ต้องลงดีเทลให้เหมือนกันนะพี่ว่าเขามาอยู่บ้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยprivacy กับความเป็นแบบ public ส่วนกลางจะบาลานซ์กันยังไงใช่ครับให้พี่ท็อปย้อนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าแล้วชั้น2ของบ้านที่รีโนเวทนะครับมันมีฟังก์ชันห้องอะไรบ้างครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนมาสเตอร์ยูนิตของคุณพ่อคุณแม่เลยก็คือขึ้นมาจากบันไดด้านหลังนะครับก็จะเจอกับตัวห้องนอนหลักแล้วก็ห้องพระส่วนด้านหลังของห้องครอบครัวเนี่ยก็คือจะเป็นห้องดูโทรทัศน์ของทางคุณพ่อคุณแม่แต่ว่ามันก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้สำหรับรับแขกในครอบครัวอย่างเช่นญาติพี่น้องมาก็จะสามารถเข้าข้างในได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าแล้วก็การวางผังเนี่ยครับก็จะเห็นว่าผมจะเอาส่วนที่เป็นเหมือนส่วนรับแขกหรือส่วนที่เป็นเหมือนเซมิไพรเวทที่เหมือนญาติครอบครัวขึ้นมาได้อะไรเงี้ยคือล้อมรอบกับตัวสระว่ายน้ำซึ่งมันก็เป็นการเชื่อมโยงทางสายตาเหมือนกันคือแบบหลานๆเล่นน้ำพ่อแม่อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังเห็นกันอยู่แล้วก็มันก็ช่วยในเรื่องของตัว private ของห้องนอนของแต่ละยูนิตก็คือจะดันออกไปอยู่ด้านนอกของบ้านเรื่องวิวก็ไม่ได้จำเป็นเท่ากับตัวส่วนห้องครอบครัวหรือห้องรับแขกแล้วก็ privacy ของตัวแต่ละยูนิตเนี่ยก็ยังได้เหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งที่ผมชอบที่พอมองจากภายนอกเข้ามาคือไอตัวรูปด้านของชั้น2อ่ะเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างตลอดแนวเลยนะครับก็เห็นว่าตั้งใจเพื่อทำจะแบบมีการ
ถ่ายเทอากาศได้แสงธรรมชาติเข้าไปได้ใช่ไหมใช่ครับจริงๆแก๊ปจะเห็นเลยว่าคืออยู่บ้านหลังเก่าหลังใหม่เนี่ยมันเหมือนเชื่อมต่อกันโดยแบบไม่มีเส้นแบ่งเท่าไหร่ว่าตรงไหนคือบ้านใหม่บ้านเก่าแล้วก็ทางการเชื่อมโยงทางสายตาเนี่ยจะเห็นได้ทั้งที่ชั้น2เองคือมองเข้าไปถึงตรงยูนิตของลูกๆแต่ว่ามันจะจบอยู่แค่ตรงส่วนพักผ่อนเป็นแบบส่วนรับแขกของลูกๆแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปมองไปเห็นถึงตัวส่วนที่เป็น private หรือห้องนอนหรือแม้แต่ตัวเด็กไม้เนี่ยครับทางผมวางอยู่บนของที่จอดรถมันไม่จำเป็นต้องแบบกันฝนได้ 100% ก็เลยทำเป็นพื้นเหมือนแบบพื้นตีเว้นร่องมันเหมือนกับว่าอยากจะให้มีความรู้สึกเหมือนกับคนที่กลับมาก็รู้สึกถึงคนที่อยู่ชั้นบนเนี่ยหรือคนที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยก็รับรู้ได้ว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยกลับบ้านมาแล้วอะไรแบบนั้นครับเรื่องของการเชื่อมโยงผ่านทางสายตาเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็คือพี่พยายามทำให้มันเกิดขึ้นในหลายๆจุดเลยใช่ครับครับงั้นเดี๋ยวให้พี่ท็อปพามาดูในส่วนเพิ่มเติมก็คือส่วนของชานที่เป็นส่วนกลางตรงนี้นะครับเชื่อมระหว่างบ้านเก่าบ้านใหม่ครับผมเดี๋ยวผมขอย้อนนิดนึงแล้วกันว่าเมื่อกี้ตั้งแต่ที่เดินขึ้นมาเนี่ยบันไดสวยเลยนะพี่การดีไซน์บันไดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของราวกันตกก็จะเห็นว่ามันเป็นเอลิเมนต์แบบเส้นตรงนะพี่ยิงยาวจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนใช่ตัวราวกันตกเนี่ยมันในแง่ของดีไซน์มันเหมือนเป็นเชิงทดลองนิดนึงนะครับคือเราต้องการตัวผนังที่เหมือนจะเป็นตัวกำหนดขอบเขตของบันไดเพียงแต่ว่าโดยเริ่มแรกเนี่ยทางเราอยากให้มันดูโปร่งเบาที่สุดตอนเขียนแบบเนี่ยเราทำเป็นเหมือนเส้นตั้งอย่างเดียวเลยโดยที่เป็นเหล็กเพลากลมนะฮะทีนี้จริงๆตอนแรกไอ้ตัวเนี้ยมันมาทีหลังมันเริ่มที่ราวกันตกก่อนเราก็ทำเป็นชั้น2แนวนี้ใช่ครับที่วิ่งรอบบ้านเนี่ยครับเราทำเป็นตัวเหล็กเพลากลมเริ่มแรกเนี่ยที่เห็นที่เป็นเหล็กแผ่นที่เชื่อมกับตัวเสาเนี่ยตอนแรกไม่มีด้วยคือเราอยากจะให้มันเบาบางมองทะลุได้เหมือนคล้ายๆฟิลเหมือนกระจกอะครับที่มองทะลุทุกอย่างแต่พอขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าไม่รอดคือมันจะสั่นนิดนึงฮะเวลาดีไซน์เนี่ยจริงๆคือถ้าเกิดเราให้ทางวิศวะเขาคำนวณอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยมันจะมาแบบค่อนข้างแข็งแกร่งเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักแต่อย่างตัวผนังของบันไดที่ขึ้นมาเนี่ยครับมันไม่ได้มีฟังก์ชันเรื่องการกันตกหรืออะไรเลยมันเป็นตัวแค่บ่งบอกถึงแนวของบันไดเราก็เลยอยากให้มันเบาที่สุดเราเลยต้องทำอย่างที่เราอยากได้ก่อนแล้วก็มาเสริมจนถึงจุดที่ทางเจ้าของเองแล้วก็ทางดีไซเนอร์ต้องการซึ่งถ้าเราไปจำจริงๆมันไม่ได้แข็งจนแบบกันตกได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ได้โยกจนรู้สึกไม่ปลอดภัยครับผมครับแต่สุดท้ายก็ได้ออกมาในจุดที่มันก็ดูโปร่งอย่างที่ตั้งใจนะพี่ครับผมอาจจะมีเส้นนอนบ้างนิดนึงอันนี้คือเพิ่มภายหลังอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ตอนที่พอเราเดินขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอกับเป็นซุ้มประตูอีกทีหนึ่งทำไมถึงต้องมีการออกแบบซุ้มประตูเป็นทางเข้าออกซ้อนกันอีกครั้งหนึ่งด้วยครับจริงๆถ้าเกิดจากข้างล่างแก๊ปจะเห็นเลยนะครับว่าตัวบันไดตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อกับที่จอดรถโดยที่ไม่มีการกีดขวางไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยเรื่องความปลอดภัยใช่1คือเรื่องความปลอดภัย2คือตรงเนี้ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นเหมือนห้องครอบครัวแหละที่เหมือนกับจะเป็นคนในครอบครัวเนี่ยมาใช้พื้นที่ตรงนี้ครับแม้คนที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยต่อให้เป็นญาติพี่น้องอ่ะแต่ว่าตอนที่เราอยู่บ้านเราไม่ได้แบบว่าแต่งตัวเรียบร้อยตลอดเวลามันก็คือต้องมีบัฟเฟอร์หรือมีสกรีนบางนิดนึงให้คนข้างในรู้ว่ามีคนขึ้นมาให้คนข้างนอกเหมือนยังไม่เห็นก่อนว่าคนข้างในไม่เรียบร้อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบเป็นตัวกรองชั้นหนึ่งก่อนที่จะเข้ามาส่วน private ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ชานซึ่งถ้าเกิดเรามองตามรูปแบบของเหมือนบ้านเรือนไทยสมัยก่อนมันก็จะเป็นพื้นที่ที่มันเชื่อมใช่เช่นครอบครัวของแต่ละหลังเข้าด้วยกันเหมือนเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างบ้านเก่ามาสู่บ้านใหม่ครับเมื่อกี้ตอนที่ฟังพี่ท็อปตอบอยู่ผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหลมมันแบบโฟลว์ผ่านตรงนี้ดีเลยนะครับพี่เหมือนเป็นแบบเป็นช่องทางลมเลยแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือตรงนี้มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งซึ่งตอนที่ผมยืนอยู่นอกบ้านแล้วมองเข้ามาก็เหมือนต้นไม้ตรงนี้มันบังพื้นที่ส่วนนี้ให้มันมีความ private มากขึ้นเลยครับอันนี้ก็คือตั้งใจเรื่องของตำแหน่งต้นไม้เลยครับจริงๆตรงนี้มันเป็นต้นไม้เก่าเราวางดีไซน์ตามที่มันมีต้นไม้เก่าวางอยู่
ถ้าเห็นตัวสระว่ายน้ำนะครับพื้นที่มันจะยึกยักนิดนึงคือเราออกแบบให้เหมือนเว้นกับตำแหน่งต้นไม้เดิมแต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยจะเรียกว่าข้อผิดพลาดก็ไม่เชิงคือเหมือนกับว่าปรับให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้นแล้วกันคือต้นไม้เดิมเนี่ยมันเป็นต้นพญาสัตบันครับซึ่งใบไม้อาจจะร่วงเยอะมากแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งด้านหน้าคือจะเป็นต้นลีลาวดีก็จะมีเพลี้ยคือก็กลัวว่ามันจะลงน้ำเสร็จแล้วก็จะทำให้น้ำหรือว่าแบบสุขลักษณะของคนในครอบครัวไม่ดีเราก็เลยเปลี่ยนตัวต้นไม้มันมีการเปลี่ยนแปลงตอนที่เริ่มก่อสร้างตัวสระไปแล้วครับผมครับแต่ฟอร์มของสระว่ายน้ำก็อย่างที่บอกก็คือมีการเว้นไว้ยักหน่อยเพื่อให้สำหรับตำแหน่งต้นไม้ใช่แต่จริงๆมันก็เป็นจุดดีอยู่อย่างหนึ่งเหมือนกันคือว่าถ้าเราไม่มีต้นไม้เดิมเนี่ยผมอาจจะวางสระว่ายน้ำเต็มพื้นที่ไปเลยก็ได้ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ไม่ร่มรื่นแบบนี้ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นดับเบิลสเปซคือจริงๆแล้วแบบโอ้โหมันค่อนข้างสูงแบบโปร่งโล่งมากๆเลยนะพี่ตรงนี้มีการออกแบบเรื่องของการตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์ยังไงบ้างครับจริงๆตัวเนี้ยจะดีไซน์เหมือนภายในคือเหมือนกับว่าเราพยายามกันแดดกันฝนทั้งหมดแล้วจะเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยเราเลือกเหมือนเป็นวัสดุภายในก็คือเป็นไม้ธรรมดาเนี่ยแหละอย่างไม้ตัวนี้ทางเจ้าของเนี่ยไปได้มาเป็นไม้ตันหนักประมาณ600 โลคือตอนยกนี่ลำบากเหมือนกันครับแล้วก็พอมาถึงเนี่ยคือจริงๆเป็นโจทย์ที่ต้องแก้หน้างานเหมือนกันเราต้องทำเสาหลักด้านล่างเนี่ยครับเพื่อรับน้ำหนักตัวแผ่นไม้นี้แล้วก็เชื่อมไปกับตัวโครงเหล็กของพื้นไม้เลยเชื่อมกับโครงเหล็กไปด้วยเลยใช่เพราะไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ครับถามพี่ท็อปต่อถึงเรื่องของหลังคาเลยนะครับอยากรู้ว่ามีการออกแบบไว้ยังไงบ้างเพราะตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นการโชว์โครงสร้างเลยนะฮะแล้วก็ถามไปถึงเรื่องของฟอร์มด้วยมันที่เป็นเหมือนจั่วซ้อน2ชั้นนะครับตัวหลังคาเนี่ยก็คือมาจากไอตัวรูปแบบของบ้านเรือนไทยแหละครับที่ใช้จั่วในการเรื่องระบายน้ำฝนแล้วก็เลือกเป็นหลังคาซ้อนชั้นเพื่อให้มันมีการระบายอากาศคือระบายความร้อนของส่วนเหนือฝ้าครับผมตรงส่วนกลางเนี่ยก็คือเราเน้นเป็นเหมือนโชว์โครงสร้างก็คือมันจะต่อไปกับตัวพื้นด้านล่างนะครับที่แก๊ปเห็นว่าเราตีเว้นร่องแล้วก็ปล่อยเหมือนเป็นรูปแบบเหมือนคล้ายๆบ้านไทยสมัยก่อนที่โชว์ตรงโชว์พื้นไม้เลยตัวนี้หลังคาเราก็ทำในรูปแบบเดียวกันครับซึ่งอย่างบริเวณตรงนี้คือเราไม่ได้มีติดตั้งแบบพวกฉนวนกันความร้อนอะไรใดๆใช่ครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ภายนอกจริงๆความร้อนที่ลงมาเนี่ยมันก็จะลอยตัวอยู่แล้วแหละแล้วเราก็เตรียมการระบายอากาศให้ความร้อนมันออกไปมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอินซูเลชันหรือไอตัวฉนวนกันความร้อนครับจากหลังคาเนี่ยผมมองลงมาเห็นในส่วนของผนังตรงนี้ฮะเห็นว่าพี่ทำเป็นตัวซอล่องซึ่งมันก็จะไปเหมือนกับบริเวณด้านหน้าบ้านนะพี่ที่มันเป็นแบบแผงไม้เทียมเทาๆแต่นั้นไม้เทียมใช่ไหมพี่ใช่ครับมีการเลือกคิดในแง่ของวัสดุยังไงบ้างครับคือเริ่มแรกเนี่ยคือเราเลือกไม้เทียมภายนอกคือเพื่อการตกแต่งให้เหมือนมีรูปลักษณ์เหมือนเป็นบ้านไม้สมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม้มันค่อนข้างราคาแพงมากแล้วก็เรื่องการใช้งานกับตัวพื้นที่ที่มันปรับอากาศตัวไม้มันก็มีการสูญเสียความเย็นได้ง่ายก็เลยเลือกใช้เป็นไม้เทียมส่วนการเลือกใช้ที่ไม่เหมือนกันของภายนอกภายในคือภายนอกเนี่ยการใช้ไม้เทียมเนี่ยคือเรากลุอยู่บนผนังก่ออิฐ1 ชั้นก่อนแล้วค่อยทำเป็นไม้เทียมมันจะเกิดพื้นที่ว่างระหว่างวัสดุ2 อันก็คือแอร์แกปเนี่ยครับจะเป็นตัวเหมือนฉนวนกันความร้อนของภายนอกแต่ภายในเนี่ยเนื่องจากเราก็กันแดดกันฝนอยู่แล้วมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปลงทุนในส่วนนั้นเราก็ใช้เป็นก่ออิฐฉาบปูนเรียบธรรมดาเพียงแต่ว่าเราซ้อล่องให้เหมือนกับว่าแพทเทิร์นมันไปด้วยกันกับตัวไม้เทียมครับผมได้ไปอ่านในเว็บที่พี่เคยให้สัมภาษณ์แล้วพี่ก็พูดถึงเรื่องของสัจจวัสดุคือพี่ก็บอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้สัจจวัสดุทั้งหมดแต่พี่เลือกใช้วัสดุที่มันมีความคงทนแล้วก็ใช้งานไปได้ยาวๆมากกว่าใช่คือจริงๆทางผมก็ไม่ได้แอนตี้หรือแบบ against กับหัวข้อเรื่องการออกแบบตามสัจจวัสดุแต่ว่าตอนนี้ด้วยวัสดุที่มันพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็เรื่องการใช้งานที่มันคงทนเนี่ยทางแก๊ปจะเห็นเลยว่าเนี่ยประตูทั้งหมดที่เห็นเป็นลายไม้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมลายไม้ครับแต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยมันทำได้ค่อนข้างเนียนแล้วเหมือนมากเขาเรียกว่าไม่เขินที่จะใช้มันถ้าเกิดมันสามารถตอบโจทย์การใช้งานภายในได้ครับพอพี่บอกแล้วก็เห็นเลยในที่บ้านเนี่ยหน้าต่างประตูนี่คืออลูมิเนียมลายไม้เลยใช่ครับครับตอนนี้ก็ได้เห็นในส่วนของชานที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ท็อปพาไปดูในส่วนของดูเพล็กซ์
ที่มีทั้งหมด3ดูเพล็กซ์ ครับผม สำหรับลูก3คนนะครับ ครับ พี่ ผม อันนี้มันก็จะแบ่งเป็นฝั่งนี้ ครับห้องลูกชาย1 คน ยูนิต ใช่แล้วก็ห้องลูกสาว2 คน อ๋อก็คือเป็นลูกสาว2 คน2 ยูนิตติดกัน ใช่ ส่วนผู้ชายก็แยกกันไป ครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้พาไปดูนะครับ ครับผมเชิญเลยฮะ นี่ก็เดินมาดูในส่วนของดูเพล็กซ์นะครับพี่ท็อป ครับผม ตรงนี้ที่พี่บอกว่าทำเป็นแบบมีเว้นร่องไว้นะพี่ ใช่ครับเห็นถึงคนเข้าออกอะไรเงี้ยฮะ ด้านหน้าของดูเพล็กซ์เนี่ยก็คือมันเป็นคอริดอร์ยาวๆแบบนี้นะพี่ ครับ แล้วพี่ก็มีการทำเป็นส่วนเหมือนเป็นแบบมานั่งให้นั่ง ใช่ ได้ด้วยนะฮะตรงนี้ทำไมถึงเลือกออกแบบให้เป็นอย่างนี้ครับพี่ จริงๆเรา1ก็คือเพิ่มฟังก์ชันใช้งานนะฮะแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นสระว่ายน้ำก็เหมือนเป็นวิวหลักของบ้านแหละก็สมมติถ้าเกิดเราทำทางเดินเฉยๆเนี่ยมันก็เหมือนสูญเสียวิวไปนิดนึง ครับ ในการที่แบบเป็นแค่ทางเดิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าเหมือนต่อให้มันแยกบ้านเป็นของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเวลากลับบ้านมาเนี่ยมันยังมีการพูดคุยกับน้องข้างห้อง หรืออาจจะแบบเจอพ่อแม่อะไรเงี้ย ครับ ก็มีพื้นที่ตอบรับกันมีปฏิสัมพันธ์กันเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าข้างใน หรือแม้แต่วันที่มันอากาศดีๆเนี่ยเรามาถึงบ้านเรายังไม่อยากจะเข้าไปในตัวบ้าน มันก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่สามารถใช้ชีวิตตรงกึ่งภายนอกอย่างนี้ได้ครับ จริงๆบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งที่ผมชอบส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันมีพื้นที่ที่เป็นแบบเซมิเอาท์ดอร์แบบนี้หลายจุดเลยนะพี่ ครับ แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าต่อให้เขาจะมียูนิตแยกส่วนตัวเองก็ตามแต่ยังไงมันก็ต้องมีพื้นที่ส่วนกลางเพื่อที่มันมีโอกาสในการที่จะได้ปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวมากขึ้น ใช่ครับ โอเคฮะเดี๋ยวให้ งั้นเรา พี่ เข้าข้างใน ไปด้านในฮะอันนี้ก็ยังคงเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะพี่ ใช่ครับ โอ้ ค่อนข้างเนียนมากนะ เนียนอยู่เลยฮะ อันนี้จะเป็นยูนิตของลูกสาวนะครับ ครับผมพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่าในแง่ของการดีไซน์มันดูโมเดิร์นกว่าบ้านเก่านิดนึงนะครับ ด้วยแปนนิ่งด้วยมั้งฮะด้วยมันจริงๆมันเหมือนคอนโดดูเพล็ก ใช่มาพี่พูดแล้วใช่เลยนะฮะ พื้นที่ตัวนี้มันประมาณสัก60 กว่าตารางเมตร ครับ คือมันเท่ากับคอนโด2 ห้องนอน2 ห้องน้ำซึ่งจริงๆคือเราก็ดีไซน์ให้มันต้องการฟิลนั้นเหมือนกันเหมือนกับว่าทุกอย่างคอมแพคอยู่ในห้องเดียวตัวนี้มันเหมือนกับว่าสามารถใช้ชีวิตแบบ private คือสมมติมีครอบครัวอีกหน่อยมีลูกจะกินข้าวที่นี่ไม่ต้องลงไปถึงชั้นล่างก็ได้โดยที่มันมีทั้งส่วนครัวแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนรับแขกคือบางยูนิตจะทำเป็นโซฟาชุดโซฟารับแขกเลยแล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นห้องนอนที่2แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเหมือนบานเฟียมคือสามารถเทิร์นเป็นห้องอเนกประสงค์หรือจะเปิดกว้างให้มันเชื่อมต่อระหว่างส่วนรับแขกกับส่วนห้องอเนกประสงค์เลยก็ได้ครับผมโดยที่ยูนิตเนี่ยคือเขาจะใช้เป็นเหมือนห้องทำงานกับห้องนั่งเล่นเขาก็เลยเทิร์นตัวนี้เป็นห้องทานข้าวไปครับจริงๆก็คือลูกแต่ละคนก็สามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เลยใช่อนาคตอย่างถ้าบางครอบครัวกำลังจะมีลูกแล้วก็สามารถเทิร์นเป็นห้องนอนลูกได้ใช่ครับเพราะก็มีห้องน้ำตรงนี้1 ห้องใช่ไหมครับครับผมจะจริงๆแปลนชั้นล่างกับข้างบนใกล้เคียงกันคือจะมีเป็นพื้นที่ใช้งานกับห้องน้ำครับผมครับแต่ว่าอย่างส่วนพื้นที่ตรงนี้เราจะเห็นว่าพี่ตั้งใจออกแบบให้มันเป็นประตูแบบเป็นกระจกแล้วก็อย่างด้านบนเองเนี่ยมันก็เป็นฟิกแต่ว่าเป็นกระจกที่มองออกไปใช่แล้วก็อยากให้เชื่อมโยงกับบ้านเก่าได้ด้วยนะพี่ใช่ครับก็คือเหมือนกับพื้นที่ส่วนกลางของยูนิตเนี่ยก็คือหันหน้าเข้าบ้านเก่าแหละแล้วก็ส่วนบ้านเก่าเนี่ยมันก็คือจะรับด้วยพื้นที่ส่วนกลางเช่นกันก็จะเห็นว่าส่วนของ private เนี่ยเราแบ่งออกไปด้านข้างเพื่อให้มันมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นบัฟเฟอร์กันก่อนในเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในเป็นยังไงบ้างครับพี่ก็คือจริงๆตัวบ้านหลังเนี่ยมันมีส่วนร่วมในการออกแบบของทางเจ้าของค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตกแต่งภายในหรือตัวสวนโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแบ่งเป็น2โทนคือโทนของบ้านเก่าก็คือจะเน้นใช้เป็นลายไม้หรือตัวไม้เองจริงๆตกแต่งมากเพราะว่าสำหรับผู้ใหญ่แต่สำหรับของเด็กๆเนี่ยผมอยากจะทำให้มันโมเดิร์นขึ้นด้วยรูปแบบของห้องที่เป็นดูเพล็กอยู่แล้วก็จะเห็นว่าตกแต่งก็คล้ายๆคอนโดสมัยใหม่เนี่ยแหละแต่ว่าตัวตกแต่งภายในจริงๆแล้วเนี่ยผมช่วยน้องๆเขาแค่เรื่องโทนสีกับเรื่อง mood and tone คุมโทนให้มันเป็นสีขาวเทาดำแล้วให้น้องๆแต่ละคนเลือกสีเอาว่าชอบสีไหนแล้วก็จะใช้สีตัวนั้นเป็นสีของทั้งห้อง
แล้วผมก็ดีไซน์ตัว built in ครับผมส่วนเรื่องเฟอร์นิเจอร์เนี่ยยิ่งคือเหมือนกับเราทำแค่ mood and tone ของตัวเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวให้ทางลูกค้าแล้วลูกค้าก็คือไปเลือกซื้อเอาให้มันเข้ากันจริงๆผมว่าอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เป็นความสนุกของที่บ้านเขาด้วยเหมือนกันในการตกแต่งบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่โดยรวมก็รู้สึกถึงความโมเดิร์นมากขึ้นนะฮะครับแล้วก็อย่างโทนสีเองคืออย่างบ้านหลังเนี้ยที่เราเห็นจากภายนอกหลักๆจริงๆก็คือเป็นสีออกเทาๆกับสีของไม้นะพี่ใช่ก็คือสีปูนกับสีอลูมิเนียมหรือสีไม้จริงหลังจากที่ได้คุยกับพี่ท็อปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะถามในช่วงท้ายก็อันแรกถามถึงเรื่องของการสร้างบ้านในแนวแบบ tropical นิดนึงครับพี่เพราะโดยปกติทุกวันนี้เราก็จะเห็นคนสร้างในแนวแบบโมเดิร์นกันเยอะนะฮะพี่คิดว่าบ้านในสไตล์ tropical เนี่ยมันมีความสำคัญและเหมาะกับคนที่อาศัยอยู่ในประเทศเรายังไงบ้างฮะโหจริงๆจบด้วยคำถามยากเลยเหมาะกับชื่อรายการดีไซน์ฟันมากครับผมคือจริงๆผมก็ทำโมเดิร์นด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าจะเป็นท็อปิคอลอย่างเดียวแต่ว่าพอมาทำท็อปิคอลรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีศักยภาพของมันอย่างเช่นพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ชุมชนที่มันไม่หนาแน่นมากตัวท็อปิคอลเนี่ยมันตอบกับลักษณะของภูมิอากาศหรือสภาพแวดล้อมของคนไทยอยู่แล้วแต่มันก็ต้องตอบด้วยว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวท็อปิคอลเองอ่ะมันไม่สามารถตอบได้ทุกบริบทคือถ้าเป็นในเมืองที่มีตึกสูงอะไรเงี้ยตัวท็อปิคอลอาจจะเป็นการทำร้ายตัวเองแต่ว่าในพื้นที่ที่มีศักยภาพแบบตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นการตอบโจทย์แล้วก็มันเป็นการที่จะส่งต่อสภาพอากาศที่ดีหรือการระบายอากาศที่ดีต่อพื้นที่รอบข้างด้วยคือสมมติถ้าเราเริ่มต้นที่โมเดิร์นสไตล์แบบที่ปิดล้อมหมดเนี่ยไอเส้นทางลมเส้นทางการระบายอากาศของพื้นที่บ้านที่เสียไปเนี่ยมันก็กระทบกับตัวพื้นที่บ้านของข้างเคียงด้วยซึ่งถ้าเกิดในเมื่อพื้นที่ตรงเนี้ยมันมีศักยภาพในการทำแบบ topical แล้วก็ยังให้คุณภาพในการใช้ชีวิตได้ดีเนี่ยมันก็ให้กับข้างเคียงด้วยเหมือนกันครับโอ้มีความหล่อนะเป็นการแบบว่าเพื่อส่วนรวมด้วยอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็อีกหนึ่งคำถามครับก็เป็นคำถามที่จริงๆผมก็จะถามในหลายๆคลิปครับก็คือเป็นเรื่องมุมมองที่พี่มีต่องานสถาปัตยกรรมชื่อสตูดิโอของพี่ท็อปก็คือ Space Story ใช่ไหมครับอยากรู้ว่าสิ่งที่พี่ให้ความสำคัญก็คือ2คำนี้ตรงๆเลยหรือเปล่าฮะ Space กับ Story ครับแล้วทำไมถึงต้องเป็น2คำนี้ฮะจริงๆตอนตั้งชื่อเนี่ยมันก็มีเอาเรื่องแนวความคิดในการดีไซน์มาตั้งชื่อเหมือนกันจริงๆคำว่า Space Story เนี่ยในความรู้สึกผมนะมันเหมือนคำว่าดีไซน์คอนเซปต์แหละเพียงแต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันพูดถึง2ด้านก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรมกับเรื่องของที่ว่างก็คือ Space เพียงแต่ว่าพอทำงานมาถึงจุดหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่ารูปแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยไม่ได้มาจากตัวเราจะมาจากคนใช้งานมากกว่าอย่างมาจากความชอบของทางเจ้าของบ้านหรือแม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ตอบโจทย์กับทางเจ้าของโครงการอะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะให้ความสำคัญกับที่ว่างมากกว่าก็เลยใช้คำว่า space แทนคำว่าดีไซน์ส่วนคำว่า story เนี่ยสมมติถ้าตอนที่เราเรียนตอนมหาลัยก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำว่าคอนเซปต์มันดูแบบค่อนข้างอาร์ติสต์ค่อนข้างแบบเป็นดีไซเนอร์ออกแบบอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถเอาอะไรที่มันง่ายๆมาทำเป็นคอนเซปต์ได้ในการขายงานแต่ผมอยากจะทำงานที่เหมือนกับว่าเหมือนลูกค้าสามารถเดินมาบอกว่าผมชอบสีแดงแล้วผมเอาคำพูดหรือการเรื่องเล่าตัวนั้นอะมาทำเป็นงานสถาปัตยกรรมหรืองานบ้านให้กับลูกค้าได้เลยก็เลยอยากจะเหมือนโทนดาวว่าเฮ้ยจริงๆงานสถาปัตยกรรมมันตอบโจทย์กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะดีไซเนอร์คุยกันก็เลยอยากจะเปลี่ยนคำว่าคอนเซปต์เป็นสตอรี่เพื่อให้เหมือนกับว่าทุกคนอ่ะเรามาคุยกันเรื่องสถาปัตย์กันได้แล้วครับก็เป็นการทำให้เขารู้สึกว่าจับต้องได้มากขึ้นนะพี่แต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าคำว่าสตอรี่มันก็ดูมีแบบอาจจะมีเรื่องของอิโมชันเรื่องของแบบเรื่องราวแบ็กกราวด์ของเขาที่เขาสามารถจะแชร์ได้มากขึ้นด้วยใช่แล้วมันก็ไปคุยกับเขามากยิ่งขึ้นด้วยครับผมครับสุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่ามันก็นำมาซึ่งบ้านหลังนี้นะคะที่มันก็มีเรื่องราวของเดิมของบ้านหลังเก่าอยู่ที่ผ่านการรีโนเวทแล้วก็มาผสานกับบ้านหลังใหม่กลายเป็นบ้านหนึ่งหลังที่ผมว่าก็ยังคงความอบอุ่นไว้ได้แล้วก็พร้อมที่จะตอบรับ
การเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วยครับผม ครับผม วันนี้ดีใจมากครับพี่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่ท็อปครับ ได้ครับยินดี เป็น เสมอ รุ่นพี่ผมที่ธรรมจุฬานะฮะปีหนึ่งก็เดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะได้สัมภาษณ์พี่ท็อปใหม่นะครับใน EP หน้าๆ ครับผมได้ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับดีไซน์ฟัน EP นี้จบแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูบ้านที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel แก๊ปธนเวศด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่ท็อปไปก่อนครับสวัสดีครับ